คิดจะเติมเกมคิดถึง Nario เกมบริการเติมเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยได้มากกว่าเติมเองลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่นะครับเพียงแค่คุณเติมเพชรแพ็คใดก็ได้กับร้าน Nario ครับ1แพ็คคุณจะได้รับ1สิทธิ์ในการสุ่ม VIP ครับผมโดยที่เราจะทำการสุ่มผู้โชคดีทุกๆสิ้นเดือนครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะสวัสดีครับผมแอลจาก Channel Mr. L ครับผมจากข้อมูลที่หลุดออกมาช่วงก่อนหน้านี้ครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าแพทเลเวล110หรือว่าแพทเมืองโคโมโดเนี่ยกำลังจะเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ SCA ของเราในช่วงประมาณเดือนหน้าครับผมสำหรับผู้เล่นรากหญ้าของผมครับผมมีการเตรียมตัวรับแพทหน้าอย่างไรบ้างทั้งในเรื่องส่วนของการ์ดใบใหม่ครับผมเข้ามามีการ์ดอะไรการ์ดใบไหนที่จะตกแพทบ้างมอนเตอร์แพทใหม่ที่เข้ามาเนี่ยสเตตัสมันจะโหดสักขนาดไหนครับรวมทั้งเรื่องของเซตขาวเลเวล110ด้วยครับที่ผมได้ทำข้อมูลไปแล้วในช่องของผมครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะรู้ว่าเซตขาวเลเวล110เนี่ยมันให้สเตตัสอะไรเซตของมันเนี่ยทำอะไรได้นะครับก็สามารถไปดูได้ที่คลิปนี้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description ครับและในคลิปนั้นครับผมสัญญาไว้ว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นไต้หวันครับสามารถเก็บเลเวลถึงเลเวล110เอาประดับมาใส่ได้เมื่อไหร่ผมจะไปหาคลิปมาให้ดูครับว่าตอนที่เข้าไปเทสดาเมจเนี่ยเทียบกับประดับอันเก่าครับมันจะแรงหรือว่าเบากว่ากันขนาดไหนครับผมโอเคครับข้อมูลอย่างแรกที่เราจะดูกันวันนี้เนี่ยเราไปดูในส่วนของตารางข้อมูลสเตตัสของมอนสเตอร์กันก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับข้อมูลในตารางอันนี้นะครับผมได้มาจากกลุ่ม Discord ROX University ครับที่เป็นกลุ่มของผู้เล่น ROX ผู้เล่นต่างชาติรวมตัวกันอยู่นะครับก็ยกเครดิตให้กับเจ้าของตารางทั้ง3คนตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะโหลดตารางอันนี้ไปเก็บเอาไว้ดูไว้ใช้นะครับผมจะแปะลิงก์ของตารางนี้ครับไว้ที่ใต้คลิปตรง description ครับก็สามารถไปโหลดเก็บเอาไว้ได้เลยครับทีนี้ครับเรามาดูข้อมูลของมอนแพทหน้ากันดีกว่าสังเกตตรงที่ผมไฮไลท์ตรงนี้ไหมครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยก็คือมอนตัวสุดท้ายของแพทเลเวล100ครับก็คือเจ้าเฟนดาร์กใต้ตรงนี้ลงไปครับจะเป็นมอนของแพทเลเวล110หรือเมืองโคโมโดทั้งหมดครับข้อมูลตรงนี้ครับมันก็จะมีพวกข้อมูลสเตตัสมอนสเตอร์ครับทีนี้เรามาเทียบกันดีกว่าครับว่าระหว่างมอนแพท100กับมอนแพท110เนี่ยมันจะห่างกันสักขนาดไหนโดยที่ผมจะเอามอนที่เป็นมอนขนาดเดียวกันครับแล้วก็มีเลเวลใกล้เคียงกันเนี่ยเอามาเปรียบเทียบเคียงกันครับผมยกตัวอย่างเป็นเจ้าตัวเฟนดาร์เนี่ยแหละครับที่เลเวล100เนี่ยกับมอนขนาดใหญ่ที่เลเวลใกล้เคียงกับมันที่สุดคือตัวเมกาโลดอนครับส่วนของเลือดครับจากประมาณ6 ล้าน 3ครับผมเพิ่มขึ้นไปเกือบ10 ล้านด้วยมอนเตอร์ที่เลเวลเพิ่มขึ้นมา3เลเวลเท่านั้นเองครับในส่วนของค่า Defense กับ M Defense ครับจากเดิมอยู่ที่ประมาณ 67%เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 100% กับ 105% ตามลำดับครับตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเกือบจะเท่าตัวเลยนะครับผมส่วนของค่า Final Damage Reduction ครับจากเดิมเนี่ย 18% ครับผมทั้งเวทและกายภาพครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 57% ครับตรงนี้เพิ่มขึ้นเกือบจะ3เท่าเลยนะแล้วก็ยังมีส่วนของค่ากันคีกับค่าฟรีด้วยครับสำหรับเจ้าเฟนดาร์เนี่ยจะมีค่ากันคีกับฟรีอยู่ที่เท่ากันประมาณสัก 39% ขณะที่เมกาโลดอนนะครับผมเขาจะมีค่ากันคลีอยู่ที่ 85% ครับกับค่าฟรีอยู่ที่ประมาณ 61% สเกลมอนแพทใหม่นี่มันโหดมากๆเลยนะครับทีนี้ครับเรามาดูค่าเฉลี่ยแบบคร่าวๆกันดีกว่าครับผมเท่าที่ผมไปดูมาตอนนี้นะครับแล้วก็กะด้วยสายตาเนี่ยเทียบระหว่างมอนตอนแพท100เข้ามาครับผมดีเฟนส์เขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 60% ครับขณะที่ดาเมจรีดักชั่นเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณสัก 15-16% โดยประมาณแล้วก็ค่าการคลิกกับค่าฟรีครับผมจะอยู่ที่ช่วงราวๆสักประมาณ 40-50% ครับขณะที่มอนในแพทโคโมโดครับผมค่าดีเฟนส์ของเขาครับจะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 105% โดยประมาณครับแล้วก็ค่า Final Damage Reduction เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-65% เลยครับค่าการคลิกครับอยู่ที่ประมาณ 90% แล้วก็ค่า Final Free อยู่ที่ราวๆ60 กว่า 70% ครับมันเพิ่มขึ้นแบบชัดเจนมากๆทำให้มอนแพทหน้าเนี่ยมันตายยากมากๆนะครับผมเพราะว่ามันถึกแล้วมันก็เก่งขึ้นมากๆเลยครับทีนี้ครับ Impact ตรงนี้เนี่ยมันมีผลอะไรต่อผู้เล่นระดับทั่วไปแบบผมครับการบาลานซ์ของผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วครับผมเอาละครับทีนี้เรามาคุยกันเรื่องการบาลานซ์ดีกว่าครับว่ามอนมันโหดขนาดนี้ครับเราจะทำบาลานซ์สเตตยังไงดีทั้งของคนที่เล่นสายเพนแล้วก็สายคลิเลยครับเริ่มต้นจากสาย penetration ก่อนแล้วกันครับผมเพราะว่าเป็นสายที่ผมเล่นเนาะค่าที่เราจะต้องดูครับก็คือค่า defense ของมอนสเตอร์ครับปกติแล้วเราจะพยายามดันค่าเพลงกันแล้วครับให้ได้โบนัส penetration เกิน 150% หลังจากหัก defense เป้าหมายแล้วครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นค่าอะไรที่จะต้องเผื่อ defense อยู่เสมอนี้เมื่อค่าเฉลี่ยของ defense มอนแพทหน้าครับมันอยู่ที่ถึงประมาณ 105% เนี่ยทำให้เราจะเป็นที่จะต้องดันค่าเพนให้มันสูงกว่าเดิมครับค่าเพนขั้นต่ำแพทหน้าที่เราควรจะมีเอาไว้เนี่ยผมมองว่าควรจะอยู่สักประมาณสัก256% ครับซึ่งผมเอาเลขตรงนี้เนี่ยมาจาก 150% ขั้นต่ำครับเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงเป็น 151 แล้วก็บวกกับ 105 ที่เป็น defense โดยเฉลี่ยของมอนแพทนี้ครับผมทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามีค่าเพนขนาดนี้ครับเราจะบาลานซ์โบนัสยังไงเพราะว่ามันไม่ได้บาลานซ์กันง่ายๆละมอนเตอร์เนี่ยมีในส่วนของ damage reduction ด้วยวิธีการบาลานซ์ตรงนี้นะครับผมจะอ้างอิงจากสูตรการบาลานซ์ที่ผมเคยคิดออกมาแล้ว
ในคลิปอันนี้ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่เข้าใจว่าไอ้เลขที่ผมเอามาตั้งลบบวกกันเนี่ยมันมาจากไหนครับก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ครับแนะนำว่าให้ไปดูคลิปนั้นต่อได้เลยนะครับเพื่อความเข้าใจที่ดีขึ้นเราจะได้ทำของไปถูกทางกันนะครับการคิดบาลานซ์ค่าโบนัสครับผมก็จะเอาค่าเพนที่ผมมีมาตั้งครับ256ครับผมแล้วก็ย้ายค่าสมการครับลบด้วยค่า125ที่เป็นค่าบาลานซ์ของผมครับแล้วก็ลบต่อด้วยค่า105ที่เป็นค่าดีเฟนส์ของมอนในแพทนี้ครับเลขที่ได้ออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 26% ครับแต่ตรงเนี้ยมันยังไม่ใช่เลขสุดท้ายครับเพราะว่ามอนสเตอร์แพทหน้ามีค่าดาเมจรีดักชันเราจะต้องเผื่อดาเมจรีดักชันของมอนสเตอร์ตรงนี้เข้าไปด้วยครับเพื่อให้ค่าโบนัสของเราเนี่ยมันแสดงผลได้เทียบเท่าที่ 26%เราก็ต้องเอาค่าเฉลี่ยตรงเนี้ยประมาณสัก 60% บวกเข้าไปครับก็หมายความว่าคุณจะต้องมีค่าโบนัสอยู่ที่ประมาณ 86% ครับถ้าคุณมีค่าเพนในหน้าต่างสเตตัสของคุณประมาณ 256% ครับตรงนี้เป็นค่าประมาณนะครับผมทีนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นสายคลิล่ะเขาจะบาลานซ์ยังไงดีครับสำหรับสายคลิตรงนี้มันค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมากว่าครับผมคริติคอลดาเมจครับเวลาเอามาคิดบาลานซ์ครับผมให้ลบออก 100% ก่อนเพราะว่า 500% ของคลิดาเมจมันเพิ่มดาเมจขึ้น4เท่านะครับไม่ใช่5เท่าอย่างที่เห็นในหน้าต่างสเตตัสนะเอาตรงนี้มาตั้งครับลบ100เสร็จแล้วเนี่ยก็บวกด้วยค่า Final Damage Reduction ครับผมของมอนในแพทหน้าเข้าไปครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% เนาะหรือถ้าเกิดว่าจะเอาสั้นๆนะครับก็คือเอาค่า Critical Damage ของคุณมาตั้งแล้วลบด้วย40ครับคุณจะได้ค่า Final Damage Bonus ที่เป็นค่าบาลานซ์เทียบกับ Critical Damage ของคุณออกมาสมมุติว่าคุณมีค่า Crit Damage เท่ากับ 500% ลบ40 Damage Bonus จุดที่บาลานซ์ของคุณจะอยู่ที่ 460% นั่นเองครับทีนี้ครับสำหรับสายคลิเนี่ยมันจะมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของพวกค่า Final Fee กับการคลิกครับผมตรงนี้ผมย้ำไปหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ยังมีผู้เล่นอีกหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจครับผมว่าการตีมอนที่ติดคลิในเกมนี้ครับมันจะต้องเริ่มคิดจากคุณต้องตีให้โดนก่อนนะครับการตีติดคลิไม่ได้การันตีว่าคุณตีโดนมอนนะครับผมคุณต้องตีให้โดนก่อนแล้วเกมมันถึงจะคิดว่าการโจมตีข้างหน้าของคุณเนี่ยมันติดคริติคอลหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นการที่คุณตีมิสมันไม่ได้หมายความว่าตัวคุณขาดค่าคลิเสมอไปนะครับแต่ที่บอกได้แน่ๆคือตัวคุณเนี่ยขาดค่าฮิตครับแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณตีโดนปุ๊บแล้วดาเมจที่คุณออกมาเนี่ยทำออกมาได้อะมันผสมกันระหว่างดาเมจคลิกับดาเมจขาวอันนี้แหละครับบอกได้เลยว่าค่าไฟนอลคลิของคุณมันไม่พอครับซึ่งค่าเฉลี่ยที่ผมบอกไปครับคุณจะเป็นที่จะต้องมีค่าไฟนอลฮิตครับประมาณสัก 70% ขึ้นไปเพื่อที่จะโจมตีมอนแผ่นหน้าได้แบบไม่น่าเกลียดครับพร้อมทั้งค่าไฟนอลคลิที่เพิ่มขึ้นด้วยครับเพราะว่าค่าการคลิของมอนแผ่นหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90% เลยคุณก็ต้องดันคลิเรทของคุณครับให้ได้สักประมาณ 190% อย่างต่ำด้วยครับผมโอ้โหเลขที่ผมพูดไปเนี่ยมันเยอะแยะมากเลยครับทั้งของสายเพนทั้งของสายคิเลขขนาดนี้ครับชาวบ้านอย่างเราจะทำอย่างไรถึงตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับผมตอนที่แพทเข้ามาใหม่ๆเนี่ยพวกเราไปถึงยากกันแล้วครับแต่ว่าเมื่อถึงจุดๆนึงครับผมเราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับมอนแพทหน้าครับมันดรอปการ์ดครับการ์ดตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ์ดที่ให้ในส่วนของตัวคูณดาเมจที่ดีกว่าเวอร์ชันเก่าๆด้วยครับผมเพื่อให้เพื่อนๆนะครับดูได้ง่ายแล้วก็ลดการสับสนเนี่ยผมได้ทำการแยกข้อมูลการ์ดตัวนี้ครับไปเป็นตารางแยกอีกอันนึงครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับในกลุ่มของการ์ดส่วนของแพทหน้านะครับผมได้ทำการแยกออกเป็นส่วนๆเรียบร้อยแล้วเริ่มต้นจากในส่วนของพวกชุดเกราะก่อนครับในส่วนของรองเท้าครับเราจะได้การ์ดที่ให้ค่าแม็ก HP กับค่า Final PVP Damage Reduction เข้ามาครับทั้งของสายเวทและกายภาพตรงนี้เนี่ยมันดียังไงผมมองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่เน้นค่า PVP หลักๆนะครับผมชอบลง KVM อยากจะเก่งใน PVP เนี่ยการ์ดใบนี้ครับดูแล้วมีภาษีดีกว่าการ์ดแม็ก HP 20% ครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเล่นสายอาชีพที่ไม่ได้ใช้แม็ก HP ในการทำดาเมจนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเราเนี่ยช่วยยืนได้เยอะขึ้นรวมทั้งเพื่อนๆที่เล่นสายสะท้อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางตัวเกมครับมีการปรับแก้สูตรสะท้อนใน PVP เรียบร้อยแล้วจากเดิมที่มันบั๊กอยู่ครับทำให้ตอนเนี้ยค่า PVP Damage Reduction เนี่ยเดิมที่ทำให้เราสะท้อนออกไปได้เบาลงตอนนี้มันทำให้เราสะท้อนออกไปได้แรงขึ้นเรียบร้อยตรงนี้มันก็จะช่วยดันดาเมจสะท้อนของเราได้ครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนครับอย่างที่พูดไปเล่นเป็นสายอาชีพที่ใช้ค่าแม็ก HP ในการทำดาเมจครับก็ต้องมาชั่งน้ำหนักเอาละครับว่าการที่คุณเพิ่มความถึกของตัวละครคุณขึ้นไปอีกนิดนึงและกับพลังโจมตีของคุณที่ลดลงเนี่ยซึ่งปกติคุณก็น่าจะตีเบาอยู่แล้วครับมันจะคุ้มกันหรือเปล่าครับผมส่วนต่อมาครับจะเป็นส่วนของผ้าคลุมกับชุดเกราะครับตรงนี้มันจะเป็นการ์ดที่เหมือนกันเลยแค่สลับกันไปสลับกันมาครับคู่แรกจะเป็นการ์ด Final Damage Reduction ที่เป็นของเวทและกายภาพ Reduction แบบเป็นตัวเลขครับอันนี้ผมมองว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับผมที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกการ์ดที่ให้ค่าแม็ก HP แล้วควบคู่มากับค่าพลังป้องกันครับอย่าง Final Depth กับ Final M Depth ครับการ์ดตัวนี้มันเหมาะกับใครครับถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นไนท์เมื่อก่อนที่ผมเคยเล่นไนท์อยู่เนี่ยปกติแล้วไนท์ผมโดนเวทแรงมากครับถ้าเกิดว่าผมไปฟาร์มมอนที่มันล่าเวทใส่ผมบ่อยๆเนี่ยผมมั่นใจก็ว่าผมสลับการ์ดแม็ก HP 20% 2 ใบออกมาใส่ HP 14% กับค่ากันเวท 7% เนี่ยมันจะได้ผลมากกว่า 20% แน่นอนครับทำให้ตัวผมเนี่ยยืนได้นานขึ้นอีกเยอะครับการ์ดตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องไปเปรียบเทียบเอาแหละครับว่าตัวเราเนี่ยมันขาดค่าพลังป้องกันขนาดนั้นไหมตอนเราฟาร์มเนี่ยครับมันโดนมอนตีถี่ขนาดนั้นหรือเปล่าแล้วก็ผู้เล่นอีกระดับหนึ่งที่อาจจะได้ใช้นะครับคือคนที่แบบว่าเป็นสุลต่านน้อยผู้เล่นเติมกลางอะไรประมาณนี้ครับเวลาเขาไปล่าบอสครับผม
บางทีเนี่ยเขาสามารถแทงสกิลของบอสบางตัวบางสกิลได้บางสกิลเนี่ยเกือบจะชนได้แล้วแต่ว่าชนไม่ไหวการพวกนี้ครับผมมองว่ามันอาจจะช่วยคุณได้ครับเพราะว่าการในแพทปัจจุบันตอนนี้คุณต้องเลือกไปเลยว่าคุณจะเอาเลือดหรือจะเอาดีเฟนส์แต่การพวกนี้มันให้ของคุณทั้ง2 อย่างนะครับผมชุดต่อมาครับจะเป็นการที่ผมมองว่าเป็นไฮไลท์ของแพทหน้าเลยครับคือในส่วนของพวกการเฮดเกียร์กับการอาวุธครับเพราะมันเป็นพวกการตัวคูณดาเมจซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองเริ่มจากอาวุธกันก่อนเลยครับ4 ใบแรกจะเป็นชุดการ์ดที่ให้ดาเมจธาตุครับผมตรงนี้ครับมันจะคล้ายๆกับชุดการ์ดเดิมที่เรามีแล้วในเกมอย่างพวก Bigfoot เลควียมหรือว่าการงูเขียวอะไรพวกนี้นะครับมันจะให้ดาเมจธาตุมาคู่กันเพิ่มเติมครับจากเวอร์ชันเก่าที่ให้แค่ 10% ตอนนี้เป็น 17.5% เลยครับเยอะกว่าเดิมมากๆครับแล้วก็ที่น่าสนใจเลยก็คือตรงนี้ครับผมเป็นการ์ดฟันเดอร์เพนในอาวุธที่ให้ 14% ครับเยอะกว่าการ์ดทองอีกต่อมาครับจะเป็นของส่วนหัวครับFinal Damage Bonus ครับทั้งของสายเวทและกายภาพ 14% ครับแน่นอนว่าตรงนี้เยอะกว่าการ์ดทองหลายๆใบไปแล้วนะครับยกเว้นคุณจะมีการ์ดเหรียญนะที่สามารถใช้ทดแทนการ์ดตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็จะมีการ์ดของสายคีเลยครับเป็นการ์ดโลกที่ให้ค่า Final คี 7% กับคีดาเมจอีก 14% ครับและสุดท้ายครับจะเป็นการ์ด Alligator ที่ให้ค่า Bonus Healing 14% ครับตรงนี้มันมีผลยังไงครับผมอันนี้ก็จะให้วิเคราะห์ตรงๆเนี่ยมันก็ยากนะครับผมยอมรับเลยเพราะว่าอาชีพแต่ละอาชีพครับตัวคูณพื้นฐานในตัวไม่เท่ากันครับทั้งที่มาจากอาวุธเงาจากสกิลจากการที่ใส่ของสวมใส่ที่ไม่เหมือนกันครับผมจะให้ผมไปวิเคราะห์อาชีพอื่นเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากครับตรงนี้ก็ขออนุญาตนะครับวิเคราะห์แค่อาชีพที่ผมจับมากับมือที่เล่นมากับตัวดีกว่าครับเริ่มต้นเลยครับก็คือไนท์ฮอคครับผมอันนี้ผมคิดมาตั้งหลายเดือนแล้วว่าโดยงบการทำของผมครับชุดการ์ดที่ดีที่สุดของผมในอาวุธถ้าเกิดว่านับรวมแพท110ด้วยแล้วก็ใช้การ์ดฟ้าเป็นหลักนะครับจะเป็นการ์ดซีลครับ4 หรือ 5 ใบแล้วแต่ว่าเรามีการ์ดเดย์อยู่ในอาวุธหรือเปล่าครับเดย์จะใช้งานได้อยู่นะในประดับครับผมจะใส่เป็นการ์ดดาเมจธาตุไฟครับเป็นไฮด้าแดง6 ใบครับแล้วก็ในเฮดเกียร์ครับผมจะใส่เป็นการ์ดไฟนอลพีดาเมจโบนัส 14% ให้เยอะที่สุดเท่าที่ช่องการ์ดผมมีครับผมทำไมผมต้องใส่แบบนี้ครับเพราะว่าอาชีพไนท์ฮอคเป็นอาชีพที่ค่าเพนค่อนข้างน้อยครับการ์ดไฟนอลเพนตัวนี้มันจะมีผลมากๆสามารถทำให้ผมเนี่ยดันค่าเพนครับเพื่อให้ที่จะทะลุเพดานค่าpenetration โบนัสคูณ 2 ของแพทหน้าได้เพราะว่ามอนแพทหน้าดิเฟนส์มันสูงมากๆครับอีกอาชีพนึงครับที่เป็นอาชีพหลักที่ผมสวิตช์มาเล่นตอนนี้แล้วอย่างชูล่าสายปลาบอลให้พูดตรงๆนะครับการทำของเขาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นไนท์ฮอคเวอร์ชันสายเอจิเลยครับผมคือมันเหมือนกันหมดเลยถ้าเกิดว่าเราเล่นสายเอจิเราก็แค่สลับสเตตัสจากสเต็มเอจิแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสายปลาบอลสเต็งนะครับของเนี่ยมันแตกต่างกันแค่รูปของอาวุธเท่านั้นเองครับแค่เปลี่ยนจากฮอคมาเป็นสนับที่เหลือไส้ในแทบจะเหมือนกันหมด 100% เลยทีเดียวชุดการ์ดที่ผมใช้มันก็จะเหมือนกันตรงนี้ด้วยครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะยังเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่คุณเพิ่งเริ่มทำออฟธาตุใหม่ๆนะครับผมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยการ์ดใบจบในอาวุธของเราเนี่ยมันน่าจะเป็นการ์ดดาเมจธาตุอย่าเพิ่งซื้อการ์ดธาตุในแพทนี้เนาะให้รอการ์ดธาตุแพทหน้าเข้าก่อนนะครับจะได้ซื้อทีเดียวให้จบๆนะครับผมส่วนต่อมาครับจะเป็นส่วนประดับตรงนี้มันเป็นการ์ดหลายๆใบที่ผสมกันอยู่ครับชุดแรกครับจะมีอยู่2 ใบด้วยกันคือการ์ดซีออเตอร์กับสเต็มวอร์มครับผม2 ใบนี้จะเป็นการ์ดกันซีซีครับซึ่งเป็นการ์ดกันซีซีที่เป็นการ์ดขั้นสูงด้วยปัจจุบันในเกมยังไม่มีการ์ดฟ้าเลยนะครับที่เป็นการ์ดกัน CC แล้วเป็นการ์ดขั้นสูงเนาะ2 ใบนี้จะเป็น2 ใบแรกแล้วมันจะควบกันมากัน2 อย่างนะครับใบแรกกันสตันกันเคิร์ด 33.6% ต่อใบใบที่2ครับกันแข็งกันบอด 33.6% ต่อใบครับแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการเงือกการ์ดวอร์มเทลอยู่แล้วเราจะเป็นต้องเปลี่ยนการ์ดไหมผมมองว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นทั่วไปนะครับคุณจะต้องมองช่องการ์ดในประดับของคุณก่อนครับว่าปกติแล้วครับการ์ดที่คุณใส่เพื่อที่จะบูสต์ดาเมจใน PVP ของคุณเนี่ยมันเป็นการ์ดธรรมดาหรือการ์ดขั้นสูงครับถ้าเกิดว่าแพทหน้ามาคุณไปคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าการผสมการ์ดของคุณยังจำเป็นที่จะต้องพึ่งการ์ดพวกมารินสเฟียร์หรือว่ามดดำอยู่ครับคุณควรที่จะเปลี่ยนการ์ดครับเพราะว่ามันจะได้เปิดช่องให้คุณดันดาเมจได้แล้วก็เอาการ์ดกันซีซีเนี่ยไปใส่ในการ์ดช่องขั้นสูงแทนแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับใช้การ์ดในประดับที่เป็นการ์ดตัวคูณดาเมจเป็นการ์ดขั้นสูงอยู่แล้วไม่จำเป็นครับที่จะต้องไปหาพวกการ์ดซีซีอันใหม่มาใช้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันต่างกันไม่มากครับมันสามารถถูกชดเชยได้ด้วยอาวุธเงาที่มีเลเวลสูงครับกับส่วนของพวกอาหารที่กินไปเพื่อกันสถานะต่างๆได้การ์ดใบเดิมของเรายังใช้ได้นะครับผมมองว่าพวกเงือกพวกอะไรพวกนี้มันยังไม่ตกแผ่นนะImpact ตรงนี้ครับมันจะเป็นสำหรับคนที่เล่นการ์ดทองมากกว่าผมมองว่าอย่างนั้นเพราะว่าการ์ดทองที่เป็นการ์ด 12% ในประดับมันเป็นการ์ดธรรมดาครับแล้วก็ผู้เล่นระดับสูงครับผมเขาจะใส่การ์ดออกฮิโร่ในหัวแล้วเขาต้องใส่การ์ดฟอสด้วยครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นครับเขาจะใส่การ์ดบอสกับการ์ดฟอสพร้อมกันไม่ได้ในแพทปัจจุบันแต่ถ้าเกิดแพทหน้าเข้ามาเมื่อไหร่ครับเขาหาการ์ดสเต็มวอร์มมาใช้เนี่ยเขาสามารถใส่การ์ดดาเมจได้ใส่การ์ดการฟอสได้แล้วก็ใส่ออกฮิโร่การสตันในหัวไปพร้อมๆกันได้นะครับผมใบต่อมาครับจะเป็นการ์ดกากอยที่ให้ค่าสะท้อนกายภาพ 14% เพื่อนๆคนไหนที่เล่นสายสะท้อนนะครับแล้วก็กำลังลังเลว่าจะซื้อการ์ดเศษวอร์มที่ให้ค่าสะท้อน 10% ดีไหมยั้งใจเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการ์ดสะท้อนใบใหม่เข้ามาในประดับเหมือนกันครับที่ให้ค่าสะท้อนเยอะกว่ากันมากๆเลยทีเดียวใบสุดท้ายก็จะเป็นการ์ดกาลาบาโก้ครับผมการ์ดใบนี้ครับให้ค่า Final Crit 14% ครับ
อันนี้จะทำให้อะไรตกแพทครับมันจะประหลาดนิดนึงผมมองว่าการ์ดที่จะตกแพทตรงนี้จะเป็นการ์ด Relic Archer ครับผมเพราะว่า Relic Archer ให้ค่า Final Key แค่ 10% เท่านั้นครับและมันอยู่ในอาวุธครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะประดับกับอาวุธถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเลือกครับผมลองคิดภาพดูนะว่าคุณจะต้องใส่การ์ดเพิ่มคลิในประดับหรืออาวุธอย่างใดอย่างหนึ่งครับการ์ดในประดับของคุณเนี่ยคุณมีช่องใส่6ช่องแล้วก็ต่อ1ใบให้ 14% ขณะที่ในช่องอาวุธของคุณครับผมมีช่องใส่การ์ดแค่5ช่องแล้ว1ใบให้ 10% คิดว่าใบไหนมันคุ้มกว่ากันครับผมว่านี่คำตอบมันก็คงจะไม่ยากใช่ไหมครับเอาละครับเพื่อนๆคนไหนที่คิดจะซื้อการ์ดอะไรมาใช้ตอนนี้ก็ระวังเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ลองเอาการ์ดตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นการ์ดธาตุอยู่ในหัวครับผมเพราะว่าการ์ดโบนัสที่ดีที่สุดในแพทหน้าเนี่ยมันอยู่ในหัวเหมือนกันนะครับอาจจะต้องบาลานซ์การ์ดใหม่ครับผมคุณอาจจะต้องมาเลือกใช้พวกการ์ดธาตุในอาวุธตรงนี้แทรกเข้าไปครับเพื่อที่จะเปิดช่องให้คุณสามารถใส่การ์ดโบนัสในหัวเพิ่มเติมได้นั่นเองเนาะส่วนสุดท้ายของคลิปในวันนี้ครับก็ตามสัญญาครับผมที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนเทสประดับขาว110เมื่อไหร่ครับผมจะเอามาให้ดูว่าเทียบกับของเก่าอ่ะมันดีหรือว่าแย่ลงครับตัวละครตัวนี้ครับที่ผู้เล่นไต้หวันเขาเอามาเทสเนี่ยเป็นไนท์สายหอกครับผมโดยที่อาวุธเขาครับใช้เป็นหอกทองของที่เขาใช้เนี่ยชุดจะเป็นเซต80ขาว3ชิ้นประดับครับจะเป็นประดับ50 3ชิ้นเหมือนกันครับเขาจะทำการเทียบดาเมจกันระหว่าง110ขาว3ชิ้นกับประดับขาว50 3ชิ้นครับว่า DPS มันต่างกันขนาดไหนซึ่งคลิปวันนี้ครับผมก็ทำการขออนุญาตเจ้าของช่องเขาเพื่อเอามาเผยแพร่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับถ้าเกิดอยากจะดูการทดสอบเต็มๆก็ผมจะแปะลิงก์คลิปของเขาเอาไว้ที่ใต้คลิปผมเองนะครับสามารถไปหาดูได้เลยนะทีนี้ครับผมประดับขาวเขา53ชิ้นเนี่ยเขาทำดาเมจได้เท่าไหร่ครับเขาตีมายาครับผมเป็นเวลา1นาทีครับดาเมจที่เขาทำได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 27M นะครับผมโดยประมาณอันนี้คือขาว3ชิ้นนะ50นะครับผมจากนั้นครับเขาก็ไปทำการย้ายประดับย้ายการ์ดอะไรของเขาครับมาใส่เป็นชุด110แทนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับใส่ไปเสร็จปุ๊บเขาก็ไปโจมตีบอสตัวเดิมครับเป็นมายานะครับปรากฏว่า DPS ที่ทำได้ครับเพิ่มขึ้นไปถึง38ล้านเลยทีเดียวครับผมแค่เปลี่ยนประดับ3ชิ้นเนี่ยมันได้แรงขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้ผมมองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับกำลังเล็งประดับทองที่มองว่าเฮ้ยราคามันเริ่มค่อนข้างถูกสุลต่านครับไม่ค่อยใช้แล้วเนี่ยกะจะซื้อมาใช้เพื่อที่จะดันดาเมจตัวเองผมอยากให้คุณใจเย็นๆก่อนนะครับถึงแม้ว่าราคาค่าตัวมันจะถูกแต่ราคาตีบวกประดับทองมันไม่ถูกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีงบตีบวกขนาดนั้นครับต้องมาทำการลดต้องมาทำการแตกสู้มาใช้ประดับขาว110ดีกว่าไหมแล้วตีบวกขึ้นไปสูงๆเพื่อที่จะเอาเวกรีไฟกันสูงๆมันอาจจะคุ้มกว่านะครับถึงแม้ว่าดาเมจอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าราคาในการทำครับผมมันถูกกว่าเยอะแน่แล้วก็ดูแล้วเนี่ย DPS ที่ได้ออกมานะครับมันดูแล้วไม่น่าเกลียดเลยครับน้องๆประดับทองเลยทีเดียวครับผมแล้วก็นี่จะเป็นทั้งหมดสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ